วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะอันนี้เมนูซุปไก่ใส่มันฝรั่งมาฝากค่ะเป็นเมนูที่ได้ทานร้อนๆนะคะให้สดให้คล่องคอนะคะก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูซุปไก่มันฝรั่งนะคะก็จะมีปีกบนไก่ค่ะมันฝรั่งปอกเปลือกนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะน้ำซุปแครอทหั่นเป็นชิ้นค่ะหอมใหญ่หั่นเป็นชิ้นเช่นกันค่ะและมะเขือเทศก็หั่นเป็นชิ้นเช่นกันค่ะน้ำปลาน้ำตาลเกลือรากผักชีพริกไทยดำเม็ดและผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูซุปไก่มันฝรั่งกันเลยค่ะเริ่มจากเอาน้ำซุปนะคะตั้งในหม้อนะคะเสร็จแล้วใส่เป็นรากผักชีค่ะเม็ดพริกไทยดำนะคะแล้วก็เป็นปีกบนไก่ค่ะก็ตามด้วยมันฝรั่งนะคะแล้วก็แครอทค่ะก็กะขนาดหม้อดูนะคะอันนี้ก็จะประมาณ2ที่สำหรับ2ที่ค่ะแล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะจนตัวมันฝรั่งแครอทแล้วก็เนื้อไก่สุกค่ะพอน้ำซุปเดือดนะคะก็ช้อนฟองออกค่ะเพื่อที่น้ำซุปของเรานะคะจะได้ใสเสร็จแล้วปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลนะคะน้ำปลาค่ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะก็คนให้เข้ากันตามด้วยหอมใหญ่ค่ะที่เราเอาลงที่หลังนะคะเพราะว่ามันจะสุกง่ายหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะคะแล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกสักพักนะคะให้ผักสุกนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูซุปไก่ใส่มันฝรั่งค่ะเป็นเมนูง่ายๆค่ะที่ใครก็ทำได้ค่ะรสชาตินะคะก็ถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะสำหรับส่วนผสมและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ